สายการแพทย์จะสนใจความผิดปกติถ้านิยายเรื่องนึงมีแต่มนุษย์ปกติผมว่าคนไม่อ่านเพราะถ้าทุกคนปกติหมดมันก็จืดชืดจริงไหมมันก็ต้องมีใครเยอะๆอะไรขึ้นมาหน่อยสื่อในปัจจุบันสามารถกำหนดมุมมองของคนเข้าไปและสร้างความเข้าใจหรือคลาดเคลื่อนได้ต่ออาการทางการแพทย์รวมถึงนำเสนอตัวละครที่อาจมีภาวะผิดปกติได้ตัวละครที่คุณชื่นชอบในวัยเด็กอาจมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่มาหาคำตอบได้ในรายการมนุษย์โรงพยาบาลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมนุษย์โรงพยาบาลสำหรับ EP นี้นะคะคุณผู้ชมจะอยู่กับดิฉันแอลชัยดาโชติรัตน์จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 2 ค่ะแขกรับเชิญในวันนี้นะคะจะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้เห็นถึงมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์ที่มีต่องานวรรณกรรมค่ะยินดีต้อนรับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภูชงเหล่ารุจิสวัสดิ์ภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีค่ะอาจารย์ช่วยรบกวนแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะก็เป็นจิตแพทย์ที่ทำงานอยู่แถบนี้โรงพยาบาลจุฬาก็เป็นมนุษย์โรงพยาบาลคนนึงค่ะงั้นเข้าคำถามได้กันเลยค่ะในช่วงนี้นะคะอาจารย์มีวรรณกรรมที่อ่านอยู่บ้างหรือเปล่าคะถ้าเอาช่วงนี้แบบช่วงนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ออนไลน์แล้วมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยนใช่ไหมจากตอนเด็กๆอ่านเป็นเล่มๆเป็นหนังสือเงี้ยจนตอนเนี้ยมันก็พกพาลำบากหรือว่าไม่สะดวกทีนี้มันก็มีมาเป็นตอนในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะครับถ้าตามอ่านนิยายผมค่อนข้างชอบนิยายจีนกับไทยก็เดี๋ยวนี้ก็มาเป็นอยู่ในฟอร์มของออนไลน์ซะเยอะก็ยังอ่านอยู่เรื่อยๆหรือบางเรื่องเราชอบมากๆไปเจอเข้าแบบปกสวยดูน่าสนใจบางทีก็ซื้อเก็บไว้เหมือนกันแล้วคือแนวของวรรณกรรมที่ชอบก็เป็นแบบนิยายจีนเลยไหมคะกำลังภายในจริงก็อ่านทุกอย่างนะครับที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจกรรมคลาสสิกหรือว่าที่แบบร่วมสมัยป๊อปปูล่าหน่อยแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรที่อ่านที่ผ่านมาก็อ่านอยู่หรือว่ามุราคามินี่ก็น่าสนใจมากก็มีความจิตเวชมากประมาณนึงก็คือเหมาะสำหรับอาจารย์ที่เป็นจริงๆมันก็ไม่ใช่เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครหรอกครับทุกคนก็มีสิทธิ์รับรู้อ่านทีนี้โดยความที่ผมเป็นหมอแล้วก็ทำงานด้านนี้นั่นหมายถึงผมมีความรู้ทางการแพทย์อยู่ก่อนคือผมมีกรอบแบบการแพทย์เวลาผมไปเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งผมก็มันคล้ายๆกับที่ผมรู้มาทีนี้ถ้าคนไม่ได้มีความรู้ในกรอบการแพทย์เขามีกรอบอื่นเขาก็อาจจะเห็นอย่างอื่นในนิยายเรื่องนั้นในวรรณกรรมนั้นก็ได้นะครับมันก็เป็นเรื่องของการมีกรอบที่ใช้ดูนะครับทีนี้กรอบของการแพทย์เนี่ยบางทีผมว่าบางทีมันก็เหมือนมีอำนาจนำอะไรบางอย่างมันมีความแบบวิชาการมันมีความถูกผิดมันดูแบบหมอมี power นะครับพอพูดเรื่องการแพทย์ดูเป็นเรื่องจะเป็นจะตายมันดูเหมือนกับ powerful มากแต่จริงๆมันก็แค่กรอบอย่างนึงเท่านั้นแหละครับมันอาจจะนิยายแล้วอาจจะเห็นกรอบในเชิงจิตวิทยาแล้วจะเห็นกรอบในเชิงวัฒนธรรมประเพณีอะไรได้อีกมากมายครับแต่ว่าพอเป็นอะไรที่เป็นเรื่องพฤติกรรมคนนะซึ่งมันก็อาจจะมีบางจุดที่เฉียดกับคล้ายๆกับโรคทางจิตใจบางอย่างอย่างเงี้ยครับผมว่าคนก็อาจจะสงสัยโดยเฉพาะยิ่งพอวรรณกรรมที่มันมีความพิเศษเพราะถ้าทุกคนปกติหมดมันก็จืดชืดจริงไหมมันก็ต้องมีใครเยอะๆอะไรขึ้นมาหน่อยมีใครน้อยๆขึ้นมาหน่อยมีใครนอนแล้วฝันอะไรไปหรือว่าเกิดภาพหลอนอะไรบางอย่างเกิดนิมิตอะไรขึ้นมามันถึงจะมีการดำเนินเรื่องความไม่ปกติมันก็น่าสนใจอะไรบางอย่างนะครับถ้านิยายเรื่องนึงมีแต่มนุษย์ปกติผมว่าคนไม่อ่านก็ไม่รู้จะอ่านไปทำไมเพราะชีวิตเราก็เป็นกันอยู่แล้วตื่นเช้ามาทำงานกลับมาบ้านหาอะไรกินแล้วก็เข้านอนถ้านิยายมันมีแค่นี้มันก็ไม่สนุกมันต้องแบบเกิดอะไรที่มันแหกระบบแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วมันมีอะไรให้เสพแล้วเวลาอ่านวรรณกรรมอะค่ะอาจารย์ได้วิเคราะห์วรรณกรรมไหมคะไม่ว่าจะเป็นผู้เขียนหรือว่าองค์ประกอบอื่นๆในวรรณกรรมคือจริงๆแล้วสำหรับผมการอ่านวรรณกรรมไม่ใช่งานเป็นงานอดิเรกหรือเป็นความสนุกเป็นความผ่อนคลายเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้
ตั้งอกตั้งใจวิเคราะห์อะไรเยอะแยะเพราะผมก็ไม่ได้เขียนเปเปอร์ส่งกับเรื่องพวกนี้แต่ว่าบางทีมันก็ทำงานโดยอัตโนมัติมันก็สังเกตอย่างสมมติอ่านหนังสือของมูราคามิบางเล่มก็บอกตัวละครนั้นมันเพี้ยนเลยอะไรเงี้ยเป็นโรคอะไรปกติมันก็ฉุกคิดขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้จะไปเอาจริงเอาจังเพราะว่าผมก็ไปตามเขามารักษาไม่ได้มันก็นิยายก็รับรู้ไปในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นจุดให้ถ่ายทอดโรคภายในอะไรบางอย่างเพราะว่าอย่างในช่วงสมมติช่วงที่ประสาทหลอนเนื้อหาบางอย่างในจิตใจมันก็ออกมามีความปรารถนาอะไรมันก็ออกมามันก็อาจจะเป็นรสชาติของวรรณกรรมตรงนั้นกับการได้เข้าใจใจมนุษย์ว่ามันคิดอะไรแต่ว่าถ้ามันไม่มีจุดที่จะปรับอะไรมันไม่มีจุดที่จะแบบมีเหตุมีผลว่าทำไมคนนี้ถึงจะสื่ออย่างนั้นมันก็คงไม่สนุกใช่ค่ะเหมือนจะต้องมีแบบแบ็คกราวด์ตัวละครอะไรแบบนี้ครับวินนี่เดอะพูลใช่ไหมครับว่าตัวละครในนั้นก็จะดูเหมือนแบบถ้าจะหาวินิจฉัยโรคใส่เข้าไปก็จะดูเป็นไปได้หมดอันนี้ผมก็เคยเห็นนะครับมันเป็นวารสารทางการแพทย์ก็จะมีบทความหนึ่งที่พูดถึงแต่มันเป็นบทความวารสารการแพทย์เนี่ยฉบับเวลาฉบับคริสต์มาสเขาจะเขียนอะไรเล่นๆกันเหมือนกับผ่อนคลายทำงานมาทั้งปีจริงจังอะไรเงี้ยพอตัววอลลุ่มที่เป็นคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะมีบทความตลกๆแซวๆกันอะไรอย่างนี้ซึ่งอันหนึ่งก็เคยมีคนเขียนถึงวินนี่เดอะพูลว่ามีวินิจฉัยอะไรยังไงบ้างนะครับเช่นว่าวินนี่เดอะพูลก็มีคนเขียนว่าอาจจะแบบเหมือนกับเด็กปัญญาอ่อนนิดนึงมองโลกในแง่โลกสวยไปหมดไม่ต้องคิดอะไรเยอะหาน้ำผึ้งกินอย่างเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือตัวพิกเลตก็ดูมีความวิตกกังวลสูงนะครับอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันเป็นนี้ดูแบบว่าขี้กังวลก็ดูเป็นภาวะทางจิตเวชที่เรียกว่า anxiety หรือตัวอียอนะครับที่เป็นลาตัวนั้นก็จะดูหงอยๆนะครับถ้าเคยดูแอนิเมชันเสียงคนพากย์ก็จะแบบเสียงต่ำมากพูดช้ามากอันเนี้ยก็อาจจะ represent ถ้าจะมองว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังที่เรียกว่าดิสไทเนียแต่ดิสไทเนียก็เป็นชื่อเก่านะถ้าเป็นedition ปัจจุบันต้องเรียกว่า persistent depressive disorder เห็นไหมครับแค่ชื่อการใช้คำมันก็ต่างไปว่าเราจะเรียกไหมเราจะเรียกว่าอะไรแต่ถามว่าพฤติกรรมของตัวละครเหล่านั้นครบเกณฑ์การวินิจฉัยต้องใช่แน่ๆเลยไหมมันก็ไม่เพราะเราก็คงไม่ได้จะไปตามเข้ามาซักประวัติเพิ่มได้นะครับแล้วผมก็คงไม่ได้ให้การรักษาอะไรก็ดูเพลินๆแล้วก็อาจจะชวนคิดนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สมมุติว่าเราถ้าเรียนจิตเวชแล้วพอเห็นแล้วก็มันคล้ายอย่างนี้แต่สมมุติถ้าเราอ่านวินิจเดอะพูลอยู่ก่อนแล้วมาเรียนจิตเวชทีหลังนะเรามีพื้นเดิมเป็นงั้นแล้วมาเรียนจิตแล้วก็โลกนี้เหมือนอียอมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรก่อนอะไรหลังซึ่งหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครในวรรณกรรมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นโรคหรือว่ามีอาการเข้าข่ายทางด้านจิตเวชก็ได้แต่อาจจะเป็นแค่ลักษณะนิสัยของตัวละครนั้นๆเท่านั้นคือสมมุติผมจะเอาจริงเอาจังมากๆว่าตัวละครเป็นโรคแน่ๆเลยตัวละครนี่ต้องเป็นโรคแน่ๆแล้วเราจะจริงจังไปทำไมเพราะเราคือในวรรณกรรมหลายเรื่องก็ได้เป็นก็รับรู้ไปแต่ว่าอาจจะเกิดประโยชน์นิดนึงในเชิงความรู้ความเข้าใจถ้ามันเชื่อมโยงเปรียบเทียบได้แต่ก็อาจจะไม่ใช่ระดับความจริงจังว่าต้องไปตามวิเคราะห์วิแคะให้ได้ว่ามันคืออะไรเสมอไปครับแล้วก็คือในฐานะเด็กอักษรที่แบบว่าเวลาเรียนวรรณกรรมอะค่ะจะต้องแบบว่าวิเคราะห์ตัวละครอยู่เสมอคือบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ตัวละครออกมาในด้านการแพทย์ที่แบบเป็นอาการเข้าข่ายโรคทางจิตเวชหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาเราวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะวิเคราะห์แค่ลักษณะนิสัยของตัวละครเท่านั้นพอเรารู้แบบว่าเวลามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาวิเคราะห์ตัวละครวินนี่เดอะพูลที่เป็นแบบวรรณกรรมที่แอลรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆว่าเข้าข่ายอาการโรคหรือว่าเข้าข่ายอาการหรือว่าโรคทางด้านจิตเวชเนี่ยแล้วก็มันก็คิดแบบนี้ได้เหมือนกันนะอะไรแบบนี้ใช่ครับมันก็คิดแบบนี้ได้ก็คือมองได้หลายมุมมันก็ขึ้นอยู่กับคิดแล้วมันได้อะไรมันสนุกที่ได้เรียนรู้แต่ในแง่หนึ่งบางคนก็เหมือนไปทำอะไรให้มันรู้สึกเป็นลบหรือเปล่าเพราะว่าในสังคมในบางคนนะก็มองโรคทางจิตเป็นอะไรที่ไม่ดีเป็นปัญหาเป็นปมด้อยเมื่อกลายเป็นเราไปชี้ว่าคนนั้นปมด้อยอย่างนี้คนนี้ปมด้อยอย่างนี้ซึ่งไม่ได้จำเป็นเสมอไปแต่ถ้าจะสื่อถึงอะไรที่แบบเข้าใจละเป็นอย่างนี้มันก็ได้
ก็เกิดประโยชน์อยู่บ้าง อืม นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงจังว่าต้องใช้กรอบไหนเสมอไปหรือเราจะต้องชู ER เป็นตัวอย่างของโรคซึมเศร้าก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะโรคซึมเศร้าก็มีมากมายแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ผู้เขียนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็คงรู้สึกบ้างไม่มากก็น้อยแหละว่าเอ๊ะคนเขียนเขาคิดยังไงคนเขียนทำไมเขาเขียนออกมาอย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นไปไล่พิจารณาอะไรเยอะแยะว่าก็มันก็มีความน่าสนใจเพราะว่าผลงานที่ออกมาจากเขาเนี่ยมันก็คงออกมาจากdatabase ในสมองเขาตอนแรกผมจะใช้คำว่าจิตไร้สำนึกแต่มันก็อาจจะดูเวอร์วังไปนิดนึงเพราะเขาก็ต้องเขียนเรื่องที่เขารู้ใช่ไหมหรือว่ามันโลกเรามันมีพล็อตล้านแปดทำไมมนุษย์คนนี้ถึงเลือกนำเสนอเรื่องนี้มันก็คงมีอะไรจูงใจบางอย่างที่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อยากจะเล่าถึงเรื่องนี้อยากจะเล่าถึงคนนิสัยอย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็น่าสนใจอยู่มันเหมือนมันมีเบื้องหลังมันเหมือนมี unconscious มีอะไรในใจที่จะนำเสนอแต่เราก็ได้แค่การเดาเพราะถ้าเป็นจิตไร้สำนึกของเจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปบอกที่เขาเขียนอย่างนี้เขาต้องมีปมกับแม่แน่ๆมันก็อาจจะใช่หรืออาจจะใช่ก็ได้แต่เขาก็ไม่ได้ต้องมาเป็นคนไข้เราเขาก็ทำงานเขาไปงานศิลปะก็สู่สังคมแล้วมันก็เปิดกว้างกับการวิจารณ์เราดูภาพวาดว่าคนวาดกำลังวาดด้วยอารมณ์ไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของการตีความของเราถูกต้องค่ะเหมือนที่อักษรได้เรียนเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลงานวรรณกรรมเรื่องหนึ่งนะคะถ้าปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสังคมเนี่ยจะตีความวรรณกรรมยังไงมันแล้วแต่คนก็แล้วแต่แนวความคิดมุมมองด้วยค่ะแต่อาจจะมีบางคนที่เคยนำเสนออะไรไว้แล้วมันคนอื่นมาอ่านเหมือนกับว่าเขียนถึงเรื่องที่เขียนอีกขั้นหนึ่งก็น่าเรียนรู้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นว่านี่คือเฉลยจากพระเจ้าผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะคิดได้นอกจากนี้เนี่ยผมว่าลักษณะที่เป็นเรื่องจิตใจว่ามีปัญหาทางใจอะไรบางอย่างในวรรณกรรมมันช่วยทำให้ตัวละครนั้นน่ะมีความเป็นมนุษย์มีความแบบไม่เพอร์เฟกต์เกินไปรู้สึกเข้าถึงได้หรือเกิดอารมณ์ร่วมบางอย่างเช่นแบบเราก็เคยกุ้มใจอย่างนั้นเราก็เคยมีของหายแล้วหาไม่เจอเราก็เคยกุ้มอยู่แล้วก็มีเพื่อนมาให้พึ่งพาแล้วมันอบอุ่นจังอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เข้าถึงรสชาติที่รสชาติของความเป็นมนุษย์มันเหมือนแบบมันก็จะรู้สึกมันไม่เพอร์เฟกต์เกินไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกับวรรณกรรมยุคก่อนๆที่เขาต้องการชูประเด็นอะไรตัวดีก็แสนดีนะเป็นเทพแค่แบบดังข่าวเท่านั้นตัวร้ายก็ร้ายมากๆอะไรเงี้ยครับอันนี้มันก็แบบตัวเอกก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์ก็กุ้มกับบางเรื่องแล้วก็อาจจะมีคล้ายๆกับการเดินทางมีการเรียนรู้ได้บทเรียนชีวิตแล้วก็พัฒนาเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีเจอร์นี่ของแต่ละตัวละครในการที่จะเคลียร์คอนฟลิกต์บางอย่างผมว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ร่วมยุคสมัยประมาณนึงนะมันจะไม่ใช่แบบว่าพระเอกก็แสนดีเข้มแข็งกล้าหาญเสมออะไรเงี้ยการที่มีปมมีประเด็นบ้างมันก็ช่วยให้เป็นมนุษย์กันดีพูดถึงเรื่องวรรณกรรมที่พระเอกแสนดีอะค่ะอาจารย์มีวรรณกรรมอะไรแนะนำไหมคะที่แบบพระเอกก็แสนดีไปเลยแล้วก็แบบว่าตัวร้ายก็ร้ายไปเลยแล้วก็แบบหรือว่านิสัยของตัวร้ายกับตัวดีเนี่ยมีอาการแบบเข้าข่ายโรคทางจิตเวชบ้างไหมคะเด็กเมื่อ100 ปีก่อนคุณก็จะได้ฟังนิทานเรื่องอะไรบ้างนิทานชาดกค่ะใช่นิทานชาดกอย่างเงี้ยซึ่งพระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญเพียรสะสมบารมีมันก็ดีอ่ะก็กู๊ดใช่ไหมแล้วก็มีอุปสรรคมีตัวพยายามมานั่นนู่นก็แบดแบบมันชัดเจนหรือว่าแบบยุคโบราณเป็นคนนั้นอีกเช่นแบบว่าสมัยแบบว่ารามายณมหาภารตะนี่ก็เทพกับมารชัดเจนนะครับเราก็รู้สึกว่าเทพก็ดูลำเอียงชกกลก็ดูเทคไซด์เนาะแต่มันก็มีกรอบของมันว่าอะไรคือดีอะไรคือเลวแต่พอยุคหลังๆการเขียนอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบผลักให้เป็นอุดมคติมันเป็นเนื้อหาของชีวิตทั่วไปแล้วมันก็มนุษย์นิยมขึ้นhuman centric ขึ้นแล้วผมก็ว่ามันก็เป็นรสชาติที่ไม่น่าเบื่อดีในแง่พฤติกรรมมนุษย์ซึ่งมนุษย์มีหลากหลายมากการไม่นอมไม่ได้แปลว่าป่วยนะครับแล้วนอมมันชิดไปเรื่อยๆด้วย
ในบางครั้งนอร์มก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะครับอย่างการแต่งตัวในยุคหนึ่งสมมติคุณย้อมผมสีแปลกๆสัก50 ปีก่อนคนก็จะรู้สึกว่าคุณประหลาดมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นทั้งที่จริงๆแล้วเขาแค่อยากย้อมเฉยก็อาจจะมีนอร์มที่ต่างค่ะนะครับหรือพฤติกรรมบางอย่างในบางยุคก็ดูไม่นอร์มเป็นต้นมันก็คงต้องดูบริบททางสังคมร่วมไปด้วยแต่ว่าความไม่นอร์มไม่ได้แปลว่าป่วยหรือส่วนหนึ่งชีวิตที่มันขึ้นลงเนี่ยเช่นสมมุติเราได้ F วิชานี้แล้วจ่อยแล้วเศร้ากินอะไรไม่ลงวนๆมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้มันเศร้าตามท้องเรื่องหรือกำลังมีปัญหาการเงินมันก็เศร้าอะไรเงี้ยอย่างสมมติมนุษย์คนหนึ่งกำลังเครียดเรื่องงานตกงานต้องเลี้ยงดูพ่อแม่แต่ไม่มีตังค์อายเพื่อนคุณว่าเขาถูกหวยสัก6 ล้านเขาหายไหมก็น่าจะหายซึ่งถ้าถูกหวยแล้วหายก็ไม่ใช่เรื่องการแพทย์ไงก็เป็นเรื่องปัญหาชีวิตแต่ระหว่างนั้นก็อาจจะนอนไม่หลับก็กินยาไปก่อนได้หรือคนกังวลหนักๆมันก็ต้องไปดูก่อนว่าความน่ากังวลตรงนั้นมันสมเหตุสมผลไหมกับโจทย์ชีวิตบางอย่างผมว่าผมเป็นจิตแพทย์ผมก็กังวลแหละมันก็มีระดับความหนักเบามีระดับการแสดงออกมีระดับการรบกวนชีวิตจิตใจแล้วก็มีว่าในสถานการณ์แถวๆนั้นมันเป็นยังไงอย่างมนุษย์คนหนึ่งกลัวนู่นกลัวนี่นอนไม่หลับรู้สึกจิตใจไม่มั่นคงแต่ถ้านี่เป็นคนที่อยู่แถวยูเครนมันก็ไม่แปลกป่ะเพราะบ้านเมืองมาสงครามอ่ะจะให้นอนสบายๆมันก็ประหลาดป่ะไม่รู้จะโดนบุกเมื่อไหร่อยู่ที่คอนเท็กซ์หรือว่าบริบทสังคมด้วยที่ส่งผลต่อแบบจิตใจของคนหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่จะไปจับประเด็นว่าตัวละครในเรื่องเขาเป็นอะไรเนี่ยมันต้องดูบริบทเขาด้วยและยิ่งถ้าเป็นวรรณกรรมที่ก็ไม่เคยออกตัวว่าเป็นเรื่องจริงเป็นแฟนตาซีเป็นเมจิคอลเพื่อความบันเทิงก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วแฟนตาซีก็แฟนตาซีไปเลยนะครับเราก็คงไม่ได้ว่าตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นประสาทหลอนหรืออะไรนี้ใช่ค่ะที่เห็นนกฮูกบินมาเกาะหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเห็นคนหายวับไปกับตาก็คือเพราะว่าวรรณกรรมเรื่องนั้นเขาเขียนมาเพื่อความบันเทิงหรือว่าแฟนตาซีเลยแต่ถ้าในเชิงลักษณะนิสัยก็อาจจะมีวิเคราะห์ได้แต่ตรงนั้นผมมองว่าเป็นจิตวิทยาไม่ใช่จิตเวชเพราะว่ามันไม่ได้ถึงแบบ normal ไม่ได้ถึงกับป่วยอย่างอาจจะมีตัวละครที่หลงตัวเองอาจจะมีตัวละครที่ขี้กังวลค่ะแล้วก็ได้พูดถึงอาการของโรคทางด้านจิตใจกันไปแล้วนะคะแต่ว่าในวรรณกรรมเนี่ยมันไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะเพราะว่ายังมีวรรณกรรมนะคะที่เขียนถึงอาการทางด้านร่างกายอีกด้วยมีเรื่องนึงค่ะที่เรานึกถึงเลยแล้วก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูกันดีก็คือเรื่อง Dracula นั่นเองหรือว่าผีดิบดูดเลือดแวมไพร์นะคะซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขียนให้ตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยมีลักษณะที่กลัวแสงกลัวน้ำชอบอยู่ในที่มืดอึมครึมและก็พยายามที่จะกัดมนุษย์ด้วยกันเองจริงๆแล้วอะค่ะอาการเหล่านี้ค่ะเป็นผลข้างเคียงจากโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าคะอาจารย์นี้ก็คิดว่าไม่ใช่นะครับคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพิษสุนัขบ้าถ้าในปียุคปัจจุบันน้อยลงมากเพราะว่าสุนัขก็ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีขึ้นมีการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆคนรู้ว่าโดนกัดต้องมาฉีดวัคซีนคือโอกาสที่คนจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยในปัจจุบันน้อยลงเยอะมากแต่ถ้าเทียบกับโอ้โหสมัย100 ปีก่อนตอนที่เขาเขียนหนังสือกันก็อาจจะมีให้ผู้เขียนเขาเห็นแล้วก็เกิดอะไรขึ้นแต่ภาพของแบบแวมไพร์ซึ่งแบบคุณนึกออกไหมแบบแต่งชุดราวกับเป็นขุนนางผิวขาวซีดดูหล่อกับคนไข้พิษสุนัขบ้าน้ำลายฟูมปากมันคนละอย่างกันไอ้เรื่องกลัวแสงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องอาการแต่อาจจะเป็นซิมโบลิกอะไรบางอย่างเช่นว่าแสงเป็นอำนาจของพระเจ้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่กับกลางคืนไม่อยู่กับกลางวันนะครับแวมไพร์เนี่ยมันมีการเขียนถึงหรือพูดถึงบางทีฟังไปฟังมาฟังบ่อยๆฟังนานๆก็ชักสงสัยตรงมีจริงเนี่ยหรือบางคนถ้ามีจริงแล้วก็ชักจะอยากเป็นแล้วเป็นมนุษย์มันน่าเบื่อการตีความเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ตรงไปตรงมามันมีสัญญานะครับและสัญญานั้นนำไปสู่อะไรบางอย่างซึ่งไอตอนนำไปสู่ความหมายอะไรบางอย่างแต่ละคนก็นำไปต่างกันอย่างเช่นแวมไพร์บางทีเขาอาจจะสื่อไปถึงชนชั้นว่าที่ดูดเลือดเนี่ยก็คือกินเลือดคนจนกินเลือดคนจนพวกเขาอยู่รวยอยู่สบายเขามีชีวิต
ยืนยาวเขาก็สั่งสมสมบัติสั่งสมองค์ความรู้สั่งสมบารมีของเขาอยู่เขาผิวขาวซีดเพราะเขาไม่โดนแดดเพราะว่าเขาไม่ต้องทำงาน ใช่เขาอยู่ในที่ร่มกาญแล้วเขาก็ดูหน้าตาดีหรือจะสื่อถึงความโฮโมเซ็กชวลบางแวมไพร์ในบางสตอรี่ในบางบริบทก็สื่อเรื่องโฮโมเซ็กชวลหรือจะสื่อเรื่องของการแบบไม่ยอมรับอำนาจของพระเจ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็มีการจะสื่อหลายอย่างหรืออย่างแวมไพร์ในเรื่อง Demon Slayer ก็อาจจะเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็อาจจะสื่อถึงเรื่องชนชั้นสื่อถึงเรื่องความจนสื่อถึงเรื่องเทคโนโลยีอะไรบางอย่างซึ่งผมก็ไม่แน่ใจที่จะตีความแต่ที่ผมสังเกตเห็นแวมไพร์มันก็ต้องแบบในDemon Slayer ในแต่ละตัวมันก็มีที่มาที่อับจนชีวิตแล้วก็มาไขวิญญาณให้ปีศาจหรือแม้กระทั่งซอมบี้ก็โผล่มาอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงวรรณกรรมแต่ว่าโผล่มาในละครในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะพูดถึงซอมบี้อย่างนั้นพิษสุนัขบ้ากับซอมบี้นี่ผมอาจจะคล้ายกว่าเพราะว่าในตอนนั้นมันจะเสียสติแล้วน้ำลายเป็นการติดเชื้ออะไรเงี้ยนะครับแต่ซอมบี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่เหมือนกับอยู่ไปวันๆไม่มีจิตไม่มีวิญญาณทำอะไรซ้ำๆน่าเบื่อมันไม่มีสมองไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็ไม่รู้จะสื่อถึงอะไรยังไงบ้างนะครับหรือสื่อถึงคนที่กลัวโรคระบาดนะครับรู้สึกว่ายุคนี้ไม่ปลอดภัยอาจจะมีองค์กรลับต้องการเผยแพร่เชื้ออะไรเพื่อลดจำนวนประชากรลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ทำให้มนุษย์กลายเป็นซอมบี้อะไรเงี้ยมันก็สื่อไปได้ถึงอะไรหรือซอมบี้อาจจะสื่อถึงแมสคนที่ทำอะไรซ้ำๆย้ำๆไม่มีสมองของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วตัวละครเอกที่มักจะยังไม่ใช่ซอมบี้ก็ต้องหนีคนหมู่มากที่อาจจะไม่มีสติแล้วก็แอทแทกเขาแล้วก็พยายามดึงเขามาเป็นพวกมันก็อาจจะตีความไปหลากหลายแต่ไอ้ตีความในเชิงสัญญานี่แหละที่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าต้องมีเฉลยว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่มันเป็นเรื่องของการที่ใช้จินตนาการใช้ความรู้แล้วก็ลองเชื่อมโยงซึ่งทุกคนมีสิทธิ์เชื่อมโยงหมดจะเชื่อมเป็นอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าเหตุผลซัพพอร์ตคุณเข้าท่าหรือเปล่าแล้วก็การนำเสนอตรงนั้นมันทรงพลังมันออกไปใช้อธิบายอะไรใดๆได้บ้างน่าสนใจมากค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเห็นมาว่าเรื่อง Dracula เนี่ยมีหลายเวอร์ชันด้วยก็คือแล้วแต่ว่าผู้กำกับนะคะแต่ในแต่ละเวอร์ชันใช่จะพูดจะไปแบบตีความแบบเป็นพระเอกก็ได้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยกรอบของแพทย์หรือว่ากรอบของแพทยศาสตร์หรือว่าจิตวิทยาเนี่ยก็ไม่ได้มีมาเพื่อตัดสินคนคนหนึ่งจริงๆทั้งหมดที่ตัดสินเนี่ยก็เพื่อรักษาการที่เราไปบอกว่าเขาเป็นโรคอะไรแล้วก็ช่างเขาอย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่สายการแพทย์เนี่ยต้องยอมรับว่ามองเป็น abnormal มองพูดง่ายๆมองแง่ลบคำถามที่คนไข้เดินเข้ามาจะเจอหมอจะถามว่า what's wrong หมอไม่ได้ถามว่าคุณมีความสุขอะไรบ้างช่วงนี้คุณไม่ต้องมาคุณไม่มาโรงพยาบาลหรอกคุณมีความสุขคุณไปพารากอนนู่นที่มาโรงพยาบาลก็คุณมีปัญหาแล้วหมอก็เลยโฟกัสลบเลยปัญหาอะไรล่ะอะไรผิดปกติในชีวิตเพราะฉะนั้นสายการแพทย์จะสนใจความผิดปกติซึ่งบางทีก็จะขำๆเช่นสมมุติคุณมีผื่นอะไรสักอย่างหมอจะชมคุณว่าผื่นสวยมากแต่ว่าในสายตาหมอโอ้มันสวยมากผื่นสวยมากอะไรเงี้ยดูก้อนมะเร็งนี่สิโอ้โหมันสวยมากอะไรเงี้ยก็อาจจะแปลกๆนิดนึงมาเพราะว่าวงการแพทย์สนใจเรื่อง abnormal จิตเวชซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของวงการแพทย์ก็สนใจเรื่อง abnormal ทางจิตใจว่าอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้ไม่เป็นอะไรคนวางตัวไม่ปกติเขาเป็นอะไรมันก็กลายเป็นการโฟกัส what's wrong อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่ไม่ปกติเรียกว่าสิ่งที่ได้ฟังในวันนี้น่าสนใจมากๆค่ะอาจารย์เหมือนแบบว่าเราได้มุมมองใหม่เพิ่มเข้ามาในชีวิตด้วยครับแล้วมุมมองใหม่มันก็ไม่ได้แปลว่าถูกกว่ามุมมองใช่ใช่มันก็ just another perspective ใช่ค่ะซึ่งเอากรอบการแพทย์ไปใส่ซึ่งไม่ต้องก็ได้ใช่ค่ะแล้วมันมีอะไรกุ้มใจจริงๆค่อยมาโรงพยาบาลก็ได้ไม่ต้องคิดเองเยอะนะครับชีวิตมีเรื่องอื่นต้องคิดเยอะแล้วเรื่องวรรณกรรมที่คนในสมัยนี้เขียนนะคะอาจารย์คิดว่าเพราะว่าสังคมเนี่ยทำให้มนุษย์เริ่มแบบมีจิตใจอ่อนไหวในบางเรื่องหรือเปล่าเขาเลยเลือกที่จะไปเขียนวรรณกรรมบางเรื่องที่รู้สึกว่าเราสามารถควบคุมมันได้เพราะว่าจิตใจมนุษย์ตอนนี้รู้สึกว่าควบคุมสิ่งต่างๆในโลกปัจจุบันไม่ได้อย่างสมมุติว่าชุกยุคหลัง
ทั้งการ์ตูนใน Netflix แล้วก็ทั้งในพวกนิยายออนไลน์ก็มักจะเป็นประเภทแบบไปเกิดใหม่นะฮะไปเกิดใหม่ลูกสาวผมเรียกว่ามันเป็นธีมที่เรียกว่าอิเซไกประเภทไปเกิดใหม่เป็นสลามแต่ก็เป็นสลามที่แบบเลเวลสูงหรือไปเกิดใหม่เป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่นะซึ่งก็จะมีซิสเต็มเกมตามไปด้วยส่วนหนึ่งการที่ซิสเต็มเกมตามไปด้วยเนี่ยผมว่ามันก็ร่วมยุคร่วมสมัยกับผมที่แบบเคยนั่งเล่นเกม RPG เก็บเลเวลเก็บไอเทมตัวละครมีค่าสแตทมันก็เป็นอะไรที่ช่างตวงวัดได้แล้วก็ชัดเจนดีเพราะว่าในชีวิตจริงมันไม่มีใช่ค่ะนะครับเนี่ยเรานั่งคุยกันอยู่คุณก็ไม่เห็นค่าสแตทผมก็ไม่เห็นค่าสแตทคุณก็ไม่เห็นว่าผมมีท่าไม้ตายอะไรบ้างไม่มีอ่ะแต่พอมันมีระบบอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันชัดเจนไงเช่นคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตคุณไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าถ้ามันมีระบบคุณก็รู้ว่าคุณต้องเก็บเลเวลไปถึงเมื่อไหร่คุณก็รู้ว่างานนี้ให้รีวอร์ดเยอะรีวอร์ดน้อยแบบที่เห็นค่า experience อะไรเงี้ยคุณก็รู้เช่นสมมติเราเดินไปซื้อพระเครื่องมาติดเราก็จะได้รู้ค่าสแตทเราอะไรเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยไปมูเทพองค์ไหนแล้วค่าอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอยากได้อะไรที่เป็นรูปธรรมว่าทำอะไรแล้วมันได้อะไรด้วยผมคิดว่ามันเป็นแฟนตาซีที่ตอบโจทย์ชีวิตแล้วก็อาจจะแบบเบื่อสังคมมันก็เลยแบบอยากไปเกิดใหม่ในโลกที่มันชัดเจนกว่านี้คอมเพล็กซ์น้อยกว่านี้ทำอะไรแล้วได้อะไรชัดเจนไปมีโอกาสมันไม่ได้แบบติดขัดอะไรอย่างเงี้ยร่วมกับความแฟนตาซีอะไรต่างๆก็เลยผลิตอะไรแนวนี้มาเยอะวิเคราะห์สนุกก็มันก็ครอสกันได้ก็ศึกษาร่วมเช่นสมมติมีตัวละครหนึ่งเขาพูดถึงว่าเขาเป็นsocial anxiety อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะข้ามมาอ่านนิดนึงว่า social anxiety ทางการแพทย์อธิบายว่าไงแล้วละครเรื่องนั้นเขารีเสิร์ชมาดีไหมว่าสัมพันธ์ใช่ไม่ใช่ยังไงบ้างบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ตรงนะบางเรื่องก็ตรงมากๆจนเป็นตัวอย่างได้เรียกได้ว่างานวรรณกรรมหลายๆเรื่องก็สามารถขับเคลื่อนสังคมได้ด้วยหรือว่านำสังคมได้หรือว่าบางครั้งเนี่ยคิดว่าตัวอักษรเนี่ยมีอิทธิพลในการส่งผลบางอย่างต่อสังคมด้วยค่ะครับแล้วมันก็อยู่ที่การเอาไปใช้ใช่ค่ะค่ะก็จากที่คุยกับอาจารย์ไปเมื่อกี้นี้นะคะนอกจากจะได้มุมมองแล้วนะคะก็ยังได้ความรู้เพิ่มเติมอีกด้วยแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าบางโลกเนี่ยนะคะก็คือมีอยู่จริงแต่ว่างานวรรณกรรมเนี่ยนำมาเขียนก็อาจจะทำให้ความน่ากลัวของโลกเนี่ยถูกกลบไปก็ได้หรือว่าอาจจะทำให้สังคมเนี่ยตระหนักถึงความร้ายแรงของโลกก็ได้เหมือนกันในทางตรงกันข้ามก็อาจจะหนักไปก็ได้ก็อาจจะขับเน้นหรือนำเสนออะไรที่ดูเวอร์ไปนิดนึงก็มีนะมันก็ไม่ได้เป็นบวกเสมอไปอย่างภาวะประเภทคนหลายบุคลิก dissociative identity มันมักจะเป็นพล็อตอะไรในหลายเรื่องใช่ไหมเอาเข้าจริงๆเจอไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้แบบจะแบบกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องเลยขนาดนั้นก็คือเรียกได้ว่างานที่นำเสนอต่อสังคมเนี่ยถ้ามีความถูกต้องที่แบบมีสามารถพิสูจน์ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องดีต่อสังคมถูกต้องเป็นเรื่องดีแต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างต้องถูกต้องเพราะถ้าเรามีการตรวจสอบนักเขียนว่าสิ่งที่คุณเขียนถูกต้องไหมผมว่ามันบั่นทอน creativity คุณก็เขียนมาเถอะเดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวหมอบอกเองแล้วก็นำเสนอไปก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็มีความหลากหลายคือเราอาจจะแบบไม่ต้องห่วงผู้อ่านมากผู้อ่านก็ต้องโตมามีวิจารณญาณจะเชื่อไม่เชื่ออะไรนิยายอะไรแฟกต์ทางการแพทย์มันก็มันก็เป็นการเรียนรู้กันไปผมเองไม่ได้คิดว่าเราต้องตามคอลเลกทุกอย่างเพราะว่ามันก็คงเป็นโลกที่บ้าอำนาจมากไม่ใช่แบบเขียนอะไรอย่างนี้ไม่โอเคอะไรขนาดนั้นต้องตามไปเซ็นเซอร์ผมคิดว่ามันก็พูดได้หมดแหละแต่คนจะเชื่อไหมคนเชื่อไปคนอ่านไปแล้วมันได้อะไรกับชีวิตเขาไหมหรือถ้าอะไรไม่ตรงแล้วมีผลในแง่ลบเยอะๆมันก็จะมีกลุ่มคนเช่นสมมุติเขียนถึงเด็กออทิสติกที่เขียนในแง่ลบก็อาจจะมีกลุ่มเด็กและผู้ปกครองออทิสติกออกมาชี้แจงก็ได้ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้ได้เรียนรู้ด้วยกันด้วยซึ่งมันก็ดีซึ่งการตีความเนี่ยสุดท้ายแล้วการตีความก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนแต่ละคนในสังคมอีกทีด้วยครับค่ะซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วเราก็ตีความต่อการตีความอีกก็ได้ว่าที่คนนั้นเขาตีความอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าได้อีกแล้วก็ตีความต่อตีความต่อตีความแล้วมันก็จะเป็นการต่อเนื่อง
นะครับยุคนี้มันก็คล้ายๆมีมาแล้วก็ล้อกันล้อแล้วก็ล้อตัวล้ออะไรกันไปเรื่อยๆมันก็เป็นการไหลลื่นของการเรียนรู้ของ creativity ของวิธีคิดนะครับจนถึงจุดหนึ่งย้อนกลับมาว่าตกลงแฟกต์คืออะไรเช่นนิยายเรื่องนั้นเขียนถึงตัวละครหนึ่งซึ่งเหมือนโลกนี้แล้วโลกนี้เทคนิคทางการแพทย์ที่ไม่ใช่วรรณกรรมมันเขียนว่าอะไรอย่างเพื่อนผมเนี่ยครับเป็นอาจารย์ทางด้านนิติเวชเขาก็แต่งตำราแล้วก็วางขายปรากฏว่าคนที่จะมาซื้อเนี่ยไม่ใช่แค่นิสิตนักศึกษาแพทย์เท่านั้นเขาก็เจอว่ามีเด็กอายุไม่เยอะมากมาซื้อตำราเขาก็งงเขาก็ถามตรงๆว่าซื้อไปทำไรเหรอเด็กพวกนั้นเขาบอกว่าเขาเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนแล้วเขาแบบอยากได้ข้อมูลเอาไปแบบว่าเวลาจะเขียนอะไรจะได้ถูกต้องมากขึ้นก็คือมันเป็นยุคสมัยที่ถ้าเรารีเสิร์ชสักหน่อยมันก็จะมีการอ้างอิงนะครับซึ่งก็อาจจะช่วยทำให้บทประพันธ์เขาดูสมจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยนั้นแฟกต์ทางการแพทย์มันก็มีหรือผมก็เคยร่วมงานกับบางสถานีที่ทำละครโทรทัศน์ว่าdevelop ตัวละครว่าตัวละครมีโรคประจำตัวเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตัวละครเป็นซึมเศร้าบทอย่างนี้ใช่ไหมคุยแบบนี้สื่อหรือยังอะไรเงี้ยก็ใกล้เคียงสถานการณ์ที่ผมเจอมากขึ้นก็ไม่เวอร์เกินแล้วก็จะช่วยให้สร้างความเข้าใจได้ประมาณผมคิดว่าอันนี้ก็สร้างสรรค์แต่ในแง่หนึ่งผมก็ไม่ได้จริงจังขนาดว่าทุกคนต้องมาให้ผมตรวจหรือว่าการแพทย์คือสถาบันหลักทุกคนต้องทำอะไรให้สอดคล้องกับการแพทย์ผมว่ามันก็ต้องมีพื้นที่ทางสังคมที่แบบก็ลองทำกันดูมีอะไรมีการวิจารณ์มีการวิพากษ์มันก็เป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นการเรียนรู้กันคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ข้อมูลจากอาจารย์ในมุมมองในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์มากยิ่งขึ้นนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel AMSA Thailand และ Spotify มนุษย์โรงพยาบาลเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆกันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้แอลกับอาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแขกรับเชิญ EP น่าจะเป็นใครอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ